I'm a baddie, but the baddie, baddie, pretty little risky baddie. 뭐든 될 대로 되라지. Catch me if you can. Baddie, but the baddie, baddie. 나는 없어 거기 이미 어차피 못 찾을 테니. Catch me if you can. Hi my name's welcome back to Jailover Channel นะคะวันนี้ตามชื่อคลิปเลยเราจะมาแปลงร่างเป็นสาวจางวอนยองกันค่ะเอาจริงเป็นลุคที่หลายๆคนขอใจมานานมากๆแล้วใจก็ไม่ได้มีโอกาสทำให้สักทีนะคะแต่ว่าวันนี้ใจแบบได้เมคอัพใหม่ๆมาลองเล่นเยอะมากก็เลยถือโอกาสมาครีเอทลุคนี้ให้ทุกคนดูด้วยเลยแล้วกันโดยใจจะมาทำเป็นวอนยอง inspired baddie makeup นะคะก็คือจะไม่ใช่การแต่งหน้าแบบ cover ทำหน้าเป็นวอนยองเลยเนาะเพราะว่าใจก็คือความสามารถไม่ถึงจริงๆแต่ว่าเราจะมาทำ inspired makeup ก็คือใจจะเอาพวกเทคนิคอะไรที่ใจเห็นในการแต่งหน้าของวอนยองเนี่ยมาปรับใช้แล้วก็ออกมาเป็นลุคนี้นะคะอย่างเช่นแบบการกรีดอายไลเนอร์หรือว่า blush placement อะไรต่างๆหรือว่าแบบการทำให้ปากของเราดูแบบกลมโตแบบนี้ก็ถ้าเกิดว่าชอบลุคนี้นะคะไปดูกันได้เลยค่ะแล้วก็ขอบอกไว้ก่อนว่าดูให้จบคลิปนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้จ้ายมีโปรโมชั่นปังๆมาฝากด้วยโอเคเดี๋ยวเรากลับมาเริ่มที่หน้าสดกันก่อนนะคะอันนี้จ้ายเตรียมผิวมาเรียบร้อยหมดแล้วนะคะลงสกินแคร์แบบฉ่ำๆมาเลยวันนี้ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าจ้ายได้เครื่องสำอางใหม่มาลองเล่นเยอะมากๆเดี๋ยวเราจะมาอันบ็อกซิ่งพร้อมกันนะคะอันนี้จะเป็นของแบรนด์ Musige Mansion เป็นเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีที่ส่วนตัวจ้ายอยากลองใช้มานานมากๆเขาเป็น vegan makeup นะคะแล้วก็มีอินสไปร์มาจากธรรมชาติที่สำคัญแพคเกจจิ้งน่ารักแบบน่ารักสุดๆแล้วข่าวดีสุดๆนะคะเขาเข้าไทยแล้วทุกคนมีบูธอยู่2สาขาที่ KS Beauty Central World แล้วก็ Central Festival ภูเก็ตซึ่งตอนนี้เขาจัดอีเวนต์นะคะเปิดตัวแจกลิปฟรีแล้วก็ลดราคาพิเศษทุกไอเทมเลย 30% พร้อมของแถม Exclusive อีกหลายอย่างแล้วด้วยความที่โปรโมชั่นเขาแบบดีมากนะคะใจก็คือได้ของมาหลายอย่างเลยของแบรนด์นี้นะคะที่ใจกรีดมากๆจะเป็นลิปของเขาคือเขามีหลายสูตรแล้วสีสวยมากใจก็เลยได้มาแบบเยอะมากเดี๋ยวจะมาสวอชให้ดูก็จะมีคูชั่นอันเนี้ยเป็นตัวที่ใต้ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันด้วยความที่ทุกคนแพคเกจจิ้งคือที่สุดคือแพคเกจจิ้งน่ารักมากๆนะคะแล้วที่สำคัญใจได้ไปลองเนื้อมาที่อีเวนต์บอกเลยว่าดีมากคือแบบแค่ลองไปบนข้อมือก็คือรู้สึกว่าฉันต้องได้ใจก็เลยถอยมา2สีนะคะจะเป็นเบอร์ N21 กับ N19 ซึ่งจริงๆปกติใจใช้เป็น N21 เนาะแต่ว่าก็อยากลองซื้อที่เป็นคูชั่นเบอร์ขาวสุดของเขามาลองด้วยแล้วก็นี่ค่ะใจได้เป็นบลัชกับไฮไลท์มาอันเนี้ยเอาจริงโดนตกเพราะแพคเกจจิ้งล้วนๆอันนี้น่าจะเป็นตัวบลัชนะคะเบอร์02 Kinda อุ้ยสีนี้น่ารักใจจำได้ทุกคนดูแพคเกจจิ้งเขาแบบ another level มากๆนะคะแล้วก็เปิดแบบนี้น่ารักมากนัวๆทาไปเราได้เป็นความธรรมชาตินะคะค่อยๆบิวได้แล้วก็อีกอย่างที่กรีดมากนะคะก็คือไฮไลท์ของแบรนด์นี้บอกเลยว่าพุ่งสุดๆเขาทำไฮไลท์ออกมาได้เนื้อละเอียดแล้วแบบสวยมากก็จะเป็นแพคเกจจิ้งเหมือนกันกับบลัชนะคะดูความแบบวิงเดี๋ยวจะสวอชให้ดูทุกคนดูเนื้อแค่บนนิ้วอะดูพุ่งมากสวยมากๆคนเราจะบอกว่านอกจากจะได้ลดราคา 30% แล้วนะคะได้ของแถมมาด้วยนี่จะเป็นกิฟต์ติดผมแบบนี้นะคะนี่จะเป็นกระเป๋าหนังเล็กๆน่ารักเหมาะกับสาวไซส์มินิอย่างเรามากับเป็นแบบสายสะพายที่เป็นโซ่กระเป๋าน่ารักมากเอาดีๆด้วยความที่วอนยองก็คือ well known for her แบบ perfect flawless skin สุดๆนะคะเพราะฉะนั้นงานผิววันนี้จะมาใช้เป็น Musige Mansion Slick Matte Cushion ค่ะ This is honestly the most beautiful cushion packaging I've ever owned จริงๆคือสวยมากๆ packaging ตัวนี้เขาดีไซน์มาเหมือนเป็นคุชชั่นนุ่มๆแล้วก็มี ribbon ผูกซึ่งเขาบอกว่าดีไซน์เนี้ยทำมาเพื่อแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของเนื้อคุชชั่นของเขาใจชอบที่เขามีกิมมิคอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบเป็นแพคเกจจิ้งที่เขาแบบคิดมาดีแล้วมากๆเนื้อตรงนี้เขาจะเป็นแบบตาข่ายนะคะเดี๋ยวเราจะลงงานผิวแบบที่โฟกัสหน้าแก้มนะคะตรงที่มีไขมันเยอะที่สุดแล้วก็ค่อยๆทำการเบลนด์ออกมาคือผิววอนยองอ่ะเขาจะดูสวยแบบไม่ตึ้มไม่หนักนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องลงเยอะนะทุกคนโอ้คุชชั่นนี้ a little goes a long way มากๆเมื่อกี้ใจอาจจะกดมาเยอะไปหน่อยเบลนด์ง่ายมากๆเนื้อบางเบาสบายผิวมากอันนี้จะเป็น before กับ after นะคะผิวสวยมากทุกคนจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าเป็น slick matte cushion เป็นแมตที่ดูธรรมชาติยังมีความโกลว์เบาๆอยู่นะคะแล้วดูความปกปิดด้านนี้ดูแบบรอยต่างๆแล้วก็ใต้ตาจ้ายนะคะก็คือชัดมากเดี๋ยวด้านนี้จ้ายจะลงให้น้อยลงนะคะเพราะฝั่งนี้รู้สึกว่าลงเยอะไปหน่อยเราก็จะกดตรงหน้าแก้มแล้วก็ค่อยๆทำการเบลนด์
ฝั่งเนี้ยจ้ายใช้คูชั่นน้อยมากๆนะผิวสวยเหมือนกันบางเบาแล้วก็เป็นธรรมชาติอันนี้จะเป็น finish ผิวงานคิ้ววันนี้เดี๋ยวจ้ายจะพยายามเขียนให้คิ้วดูตรงมากขึ้นนะคะจะได้เป็นลุคที่ดูอินโนเซนต์ขึ้นเนาะเพราะว่าคิ้ววอนยองก็คือค่อนข้างที่จะตรงแล้วก็สีจะอ่อนนะคะจ้ายเป็นคนที่คิ้วค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็จะใช้เป็นแบบฝุ่นมาถมๆจะได้ดูเบาๆซอฟๆหน่อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะคิ้วเราก็จะดูกลมๆมนๆขึ้นนิดนึงงานตานะคะจะลงเป็นสีชมพูอ่อนๆเป็นเบสทั่วเปลือกตาแล้วจ้าก็จะใช้เป็นสีชมพูที่เข้มขึ้นมานิดนึงนะคะลงชิดขนตาแล้วก็ค่อยๆเบลนขึ้นมาให้เขาดูมีมิติมากขึ้นตาแล้วก็ค่อยๆเบลนขึ้นมาให้เขาดูมีมิติมากขึ้นจะลงเป็นสีน้ำตาลอุ่นนะคะค่อยๆบิวจากขนตาขึ้นมาเหมือนเดิมก็น้ำตาลเข้มสุดนะคะเวลาที่เบลนด์อายแชโดว์ออกมานะคะให้เบลนด์ออกมาตามลูกตาเลยเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แต่ว่าไม่ต้องเฉียงขึ้นมากนะคะอันนี้จะช่วยทำให้ตาของเราเนี่ยดูยาวขึ้นแล้วก็ยังดูซอฟต์อยู่ตอนนี้ก็จะได้เป็นประมาณนี้ดูมีมิติมากขึ้นต่อไปนะคะเรื่องที่ challenging ที่สุดก็คือเป็นการกรีดอายไลเนอร์แต่ว่าส่วนนี้แหละเป็นส่วนที่สำคัญเราจะทำให้เราดูเป็นวอนยองได้หรือเปล่าโอเคก่อนอื่นเราจะมา tight line ตาของเราก่อนเพื่อให้ตาของเราดูกลมโตแบบวอนยองนะคะคือวอนยองอ่ะเขาจะชั้นตาหนากว่าจ้ายค่อนข้างเยอะนะคะด้วยความที่จ้ายเป็นคนตา2ชั้นลมในตัวหางอายไลเนอร์ของวอนยองนะคะเขาจะอะไลน์มากับตาข้างล่างของเราแบบนี้แล้วก็อาจจะขึ้นมาถึงประมาณตรงนี้หางอายไลเนอร์จะยาวนิดนึงนะคะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเอารูปเทียบกันต่อไปนะคะก็จะเป็นงานตาล่างของเราจ้าจะใช้เป็นแปรงแบนๆแบบนี้แล้วก็จะจิ้มเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วจ้าก็จะมาลงสีเป็นเหมือนเส้นเอาไลน์บนขนตาล่างของเราไม่ต้องให้ฟุ้งมากนะคะให้เป็นแบบเส้นๆหน่อยตาเราก็จะดูพอปขึ้นมานิดนึงแล้วจ้าก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดแบบนี้จิ้มสีน้ำตาลเดิมนะคะที่เราใช้เมื่อกี้แล้วจ้าก็จะมาวาดเป็นเส้นดอลลี่อายเวลาที่จ้าทำดอลลี่อายจ้าชอบใช้อายแชโดว์มาทำเพราะรู้สึกว่ามันได้ความฟุ้งๆแล้วมันดูธรรมชาติมากกว่าส่วนถุงตรงกลางเนี่ยจ้ายก็จะมาไฮไลท์เพิ่มด้วยสีชมพูอ่อนแล้วก็จะใช้เป็นตัวมูซิเกะฟิตติ้งไฮไลท์นะคะเวลาที่จ้ายทำพวกดอลลี่อายจ้ายชอบใช้กลิตเตอร์ที่มันเนื้อละเอียดมากๆนะคะจะได้ความแบบธรรมชาติมากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นชิ้นใหญ่ๆจ้ายรู้สึกว่าตาเราข้างล่างมันจะดูหนักกว่าข้างบนเห็นไหมเนี่ยมันดูพอปขึ้นมาเลยทันทีแล้วก็เอาไฮไลท์อันเดิมนะคะลงตรงหัวตาด้วยตาเราจะได้ดูพอปแต่ตัวไฮไลท์นะคะตรงกลางตาเรานิดนึงไม่ต้องเยอะมากนะวันนี้จ้าจะไม่ติดขนตาปลอมนะคะเป็นคนที่ตาค่อนข้างเซนซิทีฟมากๆส่วนใหญ่ก็คือจะเน้นที่มาสคาร่ากับการปัดขนตาการดัดขนตาปัดขนตาเน้นๆเลยนะเหมือนทำแบบซิกแซกตรงโคนขนตานะคะจ้าก็จะเอาแหนบมาหนีบมาสคาร่าที่แบบติดบนสปูลี่นิดนึงแล้วเราก็จะทำการจับช่อขนตาปัดขนตาล่างด้วยจับช่อขนตาข้างล่างด้วยโอเคทุกคนตอนนี้จ้ายใส่ใหม่แล้วนะคะคือที่บ้านตอนนี้มีช่างมาทำงานอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะเสียงดังนิดนึงต้องขอโทษด้วยแต่คิดว่าใส่ไมค์แล้วน่าจะดีขึ้นเพราะว่าจะตัดเสียงรบกวนออกงานแก้มนะคะจ้าจะมาใช้เป็น fitting blush ของมูซิเกะนะคะจะเป็นเบอร์01กับ02สีม่วงกับสีชมพูคูลโทนแบบนี้คือน่ารักมากๆสีแบบนัวเดี๋ยวจ้าว่าจะมาปัดแบบผสมกันไปเลย placement ของ blush เรานะคะเป็นอะไรที่สำคัญมากๆสำหรับลุควอนยองถ้าเกิดว่าเรามองตรงๆใช่ไหมจากหางตาลงมาเราก็จะเน้นอยู่ช่วงประมาณตรงนี้นะคะจะไม่มาชิดมากจนเกินไปแล้วก็จะไม่ปัดสูงจะปัดเป็นกลมๆโอเคก็คือเน้นปัดจากใต้ตาลงมานิดนึงแล้วก็ปัดเป็นวงกลมเลยโหนกแก้มออกมาแค่นิดเดียวอย่าออกไปเยอะเพราะว่าจะทำให้หน้าเราบานออกได้ปัดแค่ประมาณตรงนี้แก้มเราก็จะได้ดูเต็มดูเด็กมากขึ้นแต่จะปัดเป็นสีม่วงไปก่อนนะคะสีเขาค่อนข้างชัดนะคะแต่ว่าจะไม่ได้ดูเป็นปืดเพราะฉะนั้นน่ะทำให้เราค่อยๆที่จะแบบบิวบลัชได้เพราะว่าสมัยเนี้ยงานแก้มเป็นอะไรที่แบบคนมาเน้นมากขึ้นมากๆเฮ้ยทุกคนสีม่วงเขาน่ารักไม่ได้ดูม่วงแบบแปลกด้วยนะเป็นม่วงที่ปัดเดี่ยวๆก็สวยเลยแล้วจ้าก็จะมาผสมเบอร์02ด้วยนะคะงานแก้มก็เน้นๆหน่อยนะวอนยองตุ่นนัวมากสวยมากๆจริงๆตัวคิ้วสิ่งนี้จะกลายมาเป็น everyday blush ของจ้าแน่นอนต่อไปนะคะเราจะมาทุบหน้าทุบดั้งกันให้สวยแบบวอนยองจมูกวอนยองเนี่ยเขาจะค่อนข้างตรงลงมาเป็นแท่งแบบนี้เลยแล้วก็เขาจะมีเหมือนบัมตรงนี้ลงไปจ้าจะทำเป็นแบบสามเหลี่ยมนะคะแล้วก็ลากลงมาเลยเป็นเส้นยาวแล้วก็วอนยองเขาจะมีแบบ
ฮัมตรงนี้นิดนึงต่อมาจะมาลงไฮไลท์นะคะจะเป็น fitting highlighter ของมูซิเกเหมือนกันจ้ายซื้อมาเป็น2เบอร์ Gorgeous เนี่ยจะเป็นสีแบบขาวๆนะคะแล้วก็ Fabulous จะเป็นสีที่ออกชมพูนิดนึงเอาตัว Fabulous ที่ติดชมพูเนี่ยลงตรงจมูกต่อไปก็จะเป็น signature สุดๆของวอนยองปากวอนยองเนี่ยเขาจะแบบอบอิ่มกลมๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะทำการ concealer รอบปากเราก่อนให้ได้ในทรงที่เราต้องการนะคะจ้ายก็จะใช้เป็นคุชชั่นเนี่ยแหละมา conceal แล้วก็จะได้ประมาณนี้ปากเราก็จะดูแคบลงดูแบบกลมๆขึ้นจากนั้นนะคะจ้ายใช้เป็นลิปสติกนะคะ Musike Mansion Mood Wear Blur Lipstick เบอร์006ข้างบนเนี่ยเราเติมเพื่อให้ปากของเราดูกลมขึ้นนะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะว่าจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะคะก็คือเติมมันนี้ข้างๆของวอนยองนิดนึงวอนยองเนี่ยปากเขาจะแบบยกขึ้นตรงขอบปากเราก็จะดูแบบยกดูยิ้มขึ้นนี่ตอนนี้เบสปากเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะแล้วก็จ้อยจะมาเติมความฉ่ำความอวบอิ่มนะคะด้วย Icy Glow อันนี้จะเป็นเบอร์03รุ่นนี้เป็นลิปรุ่นที่จ้อยแบบชอบที่สุดของเขาเลยนี่จ้อยก็จะลงทับเลยนะคะฉ่ำมากเอาจริงการคอนทัวร์มุมปากให้ยกขึ้นนิดหนึ่งนี่มันแบบ make a lot of difference มากๆโอเคสุดท้ายจริงๆแล้วทุกคนก็คือเราจะมาจิ้มไฝกันนะคะคือไฝวอนยองนี่เป็นอะไรที่แบบเรื่องบลืมมากๆถ้าเกิดว่าเราจะแต่งหน้าลุคนี้แล้วเราไม่จิ้มไฝมันก็จะมิได้ทุกคนคือจะบอกว่าจ้ายไม่มีอายไลเนอร์ที่เป็นแบบหัวพุกันนะคะเพราะฉะนั้นจ้ายจะใช้เป็นมาสคาร่าคู่กับตุ้มหูตรงนี้จะได้เอามาจิ้มเพราะว่าไม่มีอย่างอื่นจะเอามาจิ้มแล้วว่าจ้ายก็คือจะเอานี่มาจิ้มมาสคาร่าเขาจะเลยตาออกมานิดนึงระหว่างจมูกกับปากนี่ทุกคนเติมไฟแล้วแบบเป็นวอนยองเลยทันทีแล้วงานลิปเราคือแบบปังมากจ้ายชอบสีลิปมากคือคอมพลีทความปากจือปากแบบวอนยองมากๆอ่ะแล้วที่บอกไปนะคะนอกจากที่แบรนด์เขาจะจัดโปรลดราคา 30% แล้วเนี่ยเขายังแจกลิปฟรีด้วยเพียงร่วมกิจกรรมแต่งหน้าด้วยผลิตภัณฑ์จากมูซิเกที่ Pop Up Event นะคะโพสแล้วก็แท็กโซเชียลมีเดียรับไปเลยนะคะฟรีลิปสติก1แท่งแล้วเนื้อดีมากๆวันนั้นที่งานนะคือจ้ายสวอชแบบลองทุกสีอะคือเลือกไม่ถูกคือชอบทุกรุ่นของเขาเลยสีคือสวยมากๆทุกสีนะคะอยากได้ไปหมดทุกอันเลยโอเคเมคอัพลุควันนี้ของเราก็จะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวจ้ายขอไปแบบทำผมอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวมาโชว์ finish look ค่ะI'm a baddie, but the baddie, baddie, pretty little risky baddie. 뭐든 될 대로 돼야지. Catch me if you can. Baddie, but the baddie, baddie. 나는 없어 거기 이미 어차피 못 찾을 테니. Catch me if you can. แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนะคะเราจะมา complete look ด้วยนี้ของแถมสุด exclusive นะคะที่จ้ายได้มาจากที่งานอีเวนต์บอกเลยว่าแบบคุ้มมากจริงๆทุกคนแล้วกิฟต์เขาคือน่ารักมากจะได้ดูแบบมีอะไรมากขึ้นแล้วก็กระเป๋านะคะเดี๋ยวจะมาทำเป็นสะพายข้างทุกคนน่ารักมากๆนะคะอย่าลืมไปเสียซับตามจ้ายได้ที่ Musike Mansion Event นะลดพิเศษจุกๆไปเลย 30% ฉลองเปิดตัวแบรนด์รับลิปสติกฟรี1แท่งนะคะเพียงถ่ายรูปคู่ pop up ลงโซเชียลแล้วก็รับฟรีไปเลยนะคะกิฟต์น่ารักแบบนี้เพียงช็อป400 บาทขึ้นไปหรือจะรับเป็นกระเป๋าหนังฟรีน่ารักแบบนี้นะคะเพียงช็อป 1,000 บาทขึ้นไปบอกเลยว่าโปรของเขาคุ้มแล้วก็จุกมากอย่าลืมไปเสียซับตามจ้ายกันนะ